ไปสิวัดอย่าเรามาแจกเพียวเลี้ยงไงจ้าอย่าเราเรามักอย่าเราแล้วเสื้ออย่าเราลูกงานเราไม่ค่อยเรียนอย่าเราเสื้ออย่าเราอย่ามาเราปั้นเรามากอย่าเราแล้วได้200เอง Thank you. Oh, thank you very much. Goodbye. ไม่กินยาพาราวันนี้ผมมีพูดกันอยู่นะเฮ้ยคนร่วงแลกกันไปเลี้ยงไงไหวหรือเปล่ารุ่นนี้มือหนึ่งฝ่ายชนะกันก็เหมือนเราดูไอ很水的ต้องหนังนะใครก็ไม่มาเป็นเจ๊แต่เขาคิดความเจ๊ว้า
放凉了，这个。卡拉面。